Ah, salut. Du coup, on se retrouve pour... Oui, on se retrouve pour une nouvelle vidéo. Golden Blood, épisode 8. Tu vas me parler à chaque fois au début? Je sais qu'il fait chaud, je peux rien faire. Ben oui, je sais. Hmm. Bref. Alors, recommencez pas avec votre musique. Là, on s'est arrêté sur une catastrophe. Tu l'as mordu la bouche. La lèvre. Et y a pas de porte. Qu'est-ce que musique? Lève la musique, ça va être sérieux là. Tu t'entends respirer? Bon les gars, j'ai chaud. Tout va bien? C'est quoi ce bruit? C'est même pas lui qui le fait là. Qu'est-ce que tu fais? Qu'est-ce que tu fais? Qu'est-ce que tu fais? Tank là, viens ici. Oh, mais si, tu vas ramener ta fraise. C'est bon, on n'a pas besoin de toi, il s'est arrêté. Oui, de... On dirait un animal blessé, genre. C'est pas ta faute, hein, pour le coup, hein. C'était un peu trop dedans. Non, pas de bagarre, pas de bagarre. Oulette. Ouais, bon. Vous pouvez rien faire. Oh, il est rouge partout. C'est dans notre chambre ou dans la salle de bain, là? Qu'est-ce qui s'est passé? Pas de bagarre, j'ai dit. T'es là sur toi? Qu'est-ce que tu fais? Qu'est-ce que tu fais? Mais ça craint à ce point si tu demandes une petite fiole. Non, mais c'est pas cool, il y a que toi qui prends du plaisir, là. À sniffer. Elle est partie où, comme, hein? Non, ça va. Rince. C'est une blague. Non, le violon! Oh, Titanic! Me dis pas que tu fais ce que tu me fais. Descends pas plus, s'il te plaît, merci. Ouais, mais ça marche pas. Toi, tu te fais du bien, mais pas lui. C'est bon? T'as pas d'eau dans ta baignoire, quoi. Oh? Tes yeux, ils ont encore changé. Ça va? C'est bon? Allez, allume-toi l'eau, là, ça te tombe en plein dans la face, ça va te refroidir, tu vas voir. Y'a pas mal, la salle de bain. Mais bon, c'est pas du jeu, du coup, il y a que 1 sur 2, enfin, il y a que toi qui a du plaisir. Mais tout seul, en plus. Il est resté combien il était?
Alors regarde si ton ami est vivant. Parce que... มาร์ค Ah, relax. อยู่นี่นี่เอง เมื่อคืนผมรอคุณจนหลับไปเลยอ่ะ ผมขอโทษ ไม่เป็นไรคุณ ผมก็น่าจะรอคุณก่อน ไม่ใช่ ผมหมายถึงเรื่องเมื่อคืน Mais lui, il a peur. เรื่องนั้นก็ไม่เป็นไรนะคุณ Et... Là, t'as moins peur, mais hier soir, t'avais pas... ผมเกือบทำร้ายคุณ Failli, แต่ tu สุ l'as ด pas ท้าย fait. แล้ว คุณก็ไม่ได้ท Joue pas avec le diable. Tu connais la phrase? ำ มาร์ค On sait chien qui aboie ne mord pas, mais alors là, il mord lui, hein. Donc fais attention. ผมเชื่ออย่างนั้น Regarde des films vampires. ผม J'ai des références si tu veux. ไม่อยากให้คุณกลัว Ils s'entraînent avant. Et t'en as que non. ผมเชื่อใจคุณนะมาร์ค Ouais, les yeux dorés et rouges, un peu comme vous. Et là. What are you doing? Oh, บอกแล้วไงไม่เชื่อใจคุณ ทีนี้หายหรือยัง หายหรือยัง et l'autre il a des yeux bleus. ยังเลย Jusqu'à- เฮ้ย ผมลืมเรื่องควิดไปเลยอ่ะ ผมยังไม่ได้อ่านเลยอ่ะ คุณอ่านหรือยังอ่ะ Yeah. ใกล้จะจบแล้ว เหรอ Fais-lui un résumé. เป็นไงอ่ะ สปอยให้ผมฟังหน่อยได้ไหม ได้สิ Ah, je sais mieux. C'est vraiment Cucu la praline là, hein? ก้า ตื่นได้แล้ว มีควิดเว้ย ลุก เธอยิ้มตาปิด เต็มไปด้วยความปิติ Mhm. จากของขวัญวันครบรอบแสนหวาน C'est pas maintenant, c'est le 18, je t'ai dit. Non, c'était pas toi que je l'ai dit, c'est à l'autre. ว่าจะรักตลอดไป Je connais les roses éternelles. C'est le 18, on est le... Quand tu fêtes ta venue au monde et que tu vieillis, chaque année tu rajoutes un an, t'es content, tu le fêtes. Dans moins de 20 minutes, on passe à 3 jours. ใช่ ตอนจบพระเอกกับนางเอกได้อยู่คู่กัน Donc, dans moins แจ๋ว d'une semaine. ดีนะมีไอ้ม้าไม่ให้กูตาย ต้นกล้า Bref, คุณรอในรถ focus. นะ ทำไมอ่ะ เพราะจะ Yeah, ouais. ถ้างั้นเดี๋ยวผมอยู่รอกับต้นกล้าก็ได้ คุณขึ้นไปก่อนเลย คุณต้องขึ้นไปด้วยนะตอง คุณทาร่าอยากเจอคุณ เฮ้ยพวกมึงขึ้นไปเลยก็ได้นะ กูรอในรถได้อะกูต้องทวนควิซอยู่พอดีเลย C'est juste une excuse et pas... รอนี่นะมึง sympa. Ça va? Oh, donnez-lui du vrai sang, elle, non? ผมเข้าใจ เป็นเพราะผมเองอะ ห้ามโทษตัวเองเด็ดขาดเลยนะตอง เธอไม่ได้ทำอะไรผิดเลย แต่ผมก็ Ses joues ont l'air un peu plus en chair. Les ช่ joues. วยอะไรใครไม่ได้ แถมยังเป็นภาระอีก แต่ตอนนี้มันมีวิธีหนึ่งที่เธอจะช่วยพวกเราได้ ฉันถึงอยากพบเธอ คืออะไรเหรอครับ มาร์ค ton เล่าให้ sang. ฉันฟัง T'as dit quoi? เรื่องที่นักกันไม่สามารถสะกดจิตเธอได้ Yeah. Il a essayé. แล้วมันส่งผลอะไรไหมอะครับ ผมทำให้ใครเป็นอะไรหรือเปล่า ไม่มีใครเป็นอะไรทั้งนั้น มันทำให้พวกเรา รู้ว่าเลือดของเธอเป็นกุญแจสำคัญ ที่จะช่วยทุกคน ผมต้องทำยังไงอะครับ เราต้องขอเลือดของเธอมาสกัดวิญญาณถ้าเธอยอมนะตอง
ผมยอม ผมพร้อมทำครับ ป้าวันจะเป็นคนคอยดูแลเรื่องการทำยานี่ มันจะเป็นความหวังที่เธอจะสามารถปกป้องคนอื่นได้นะต้อง แต่กว่าเรื่องนี้จะสำเร็จ Mhm. จะไว้ใจใคร คนอื่นก็ยังคงเป็นอันตรายอยู่ Mais à tout le monde, tu fais pas confiance en vrai. เดาได้ เข้าใจแล้วครับ คุณทาร่า คนอื่นหมายถึง คนแปลกหน้า คนรอบตัวและเพื่อน C'est souvent ceux qui sont le plus proches qui te la foutent à l'envers. ต้นกล้าก็ด้วยเหรอ Again. Mais des deux là aussi, hein, finalement. Hein, tu les connais pas depuis un siècle, les gars. หนังสือเล่มแรกของเทอมนี้คืออีเลียดและจะต่อกันด้วยโอดิซีนะ Mhm. ไม่คุ้นกันใช่ไหม แล้วถ้าผมพูดว่ามาไม้เมืองทรอยล่ะ คุ้นขึ้นกันบ้างไหม Yeah. เรื่องนี้เล่าถึงสงครามเมืองทรอยที่รบกับกรีก แต่สุดท้าย เมืองทรอยที่ป้อมปราการหนา จนกรีกใช้เวลาลบถึง 9 ปี ก็ได้พ่ายลง เพราะอะไรรู้ไหมครับ ความประมาทค่ะ ผมว่าความไม่ฉลาดครับ เมืองใหญ่ๆที่มีอำนาจ และเข้มแข็ง จะล่มสลายง่ายๆ เพราะอะไรแบบนี้ รับม้าไม้เข้ามาในช่วงสงคราม ถือว่าประมาท Un virus. หรือไม่ก็อีโก้บังตา มีใครมีคำถามอะไรไหมครับ ที่เมืองทรอยแพ้สงคราม เพราะว่าถูกหลอกไม่ใช่เหรอครับ แล้วอีกอย่างเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่แต่งขึ้น ถึงม้าไม้จะไม่มีจริง แต่การล่มสลายของเมืองทรอย เป็นเรื่องจริงในประวัติศาสตร์ครับ เรื่องมันก็ผ่านไปตั้งนานแล้วนะครับ 1,000 ปี On ก่อน détend คริสตศัก là. ราชผมว่าตอนนี้คงไม่มีใครพลาดอะไรแบบนั้นแล้วแหละ นักศึกษาเคย มีเล่าบ้างหรือ ไวรัสโทจันไหมครับ ไวรัสโทจันมาจากชื่อ ครับผม ชาวเมืองทรอย ไวรัสโทจันคือการที่เราทิ้งอะไรบางอย่างไว้ด้านใน เหมือนม้าไม้ แล้วรอให้มันระเบิด De les virus. กลยุทธ์ม้าไม้ยังมีจริงครับ แต่ปรับเปลี่ยนไปตามยุคสมัย Ils étaient tous en cheval. En même temps, t'entends de guerre. Qu'est-ce que tu vas ouvrir le pot pour récupérer un. จริงไหมล่ะครับ ระวังให้ดีนะครับ กลยุทธ์นี้ยังเวิร์กอยู่ เพราะมนุษย์มีอารมณ์และความรู้สึก อย่างเช่นความรัก คือบอกเกิดความอ่อนแอ ของมนุษย์ Un peu comme la haine. Hein. Les émotions. อาจารย์อาการนี้แม่งเหมือนตัวโกงในหนังเลยว่ะ พูดจากวนตีนชิบหาย Ah ah. แต่หลังจากเนี้ยเราอาจจะมีวิธีหยุดละกันด้วยด้วยวิธี อะไรวะ Ah! C'était pas vraiment discret. Hein. โอเค Bien compris. พวกมึงอยากจะคุยกัน2 คนใช่ปะ Ah, j'ai de la peine pour lui. งั้นกูไม่เสือกก็ได้ กูไปก่อนนะ กูจะไปขอรหัสโรงเรียนกับอาจารย์ที่ปรึกษา Oh. มาร์คแต่ต้นกล้ามันก็รู้เรื่องของคุณแล้วนี่ แต่เรื่องนี้เขาไม่รู้ดีกว่า เพื่อความปลอดภัย Vas- ของแผนแล้วก็ตัวคุณเองด้วย แต่ต้นกล้ามันก็บอกเองอะว่าเราเป็นทีมเดียวกันแล้วไง Il faut lui dire qu'il y a certains trucs qu'on peut pas lui dire s'il se fait inoptiser. ผม Ok? ไม่ไว้ใจนักกัน ถ้านักการสะกดจิตต้นกล้า ต้นกล้าเขาอาจจะทำร้ายคุณก็ได้ Eh ben, prévenez-le que vous pouvez pas tout lui dire à cause de ça. Oh les gars, votre cerveau il est où là? ถ้าแผนของป้าวันสำเร็จ ทุกคนก็จะได้ใช้ชีวิตตามปกติ ไม่ต้องมาระแวงอะไรอีก Eh, moi je t'enlève du milieu, hein, comme ça y a plus rien en แค่ vrai. กลัวต้นกล้ามันจะน้อยใจอะ งั้นเอาแบบนี้ เดี๋ยวเย็นเนี้ยเราไปซื้อของอร่อยๆของโปรดของต้นกล้าแล้วไปง้อเขากัน
Tu crois que ça va marcher? Bah, bien sûr. Tu vas tomber amoureux de lui ou... อาจารย์เป็นที่ปรึกษาผมอะครับ ผมเลยมาขอรหัสโรงเรียน เราได้รับเงินค่าพาร์ทไทม์หรือยังอะ อ๋อ วันนั้นผมกลับก่อนนะครับ เลยไม่ได้เข้าทดลอง มาเขาบอกคุณละสิว่าไม่ยุ่งหรือพูดคุยกับผม แล้วคุณก็เชื่อเขา มาเป็นเพื่อนผม มาเขาไม่ได้หวังดีกับคุณหรอก เขาก็แค่อยากทำให้พวกคุณเชื่อแบบนั้น แล้วมันก็สำเร็จ อาจารย์ไม่ต้องมาปั่นหัวผมหรอกครับ ผมไม่เชื่ออาจารย์หรอก ผมแค่อยากเตือน Mhm. ว่ามาเขาต้องการบางอย่างจากตอง บางอย่าง ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่า คืออะไร Uh-huh. เอา ไม่เชื่อก็แล้วแต่ แต่ในฐานะอาจารย์ที่ปรึกษา ผมอยากให้คุณรับทุนนะ ผมไม่รับทุนครับ ผมไม่อยากเป็นหนี้บุญคุณใคร โดยเฉพาะคนที่ผมไม่ไว้ใจ นี่คุณจะทิ้งอนาคตตัวเอง เพราะตองเลยเหรอ Oh. คุณปฏิเสธทุน หาเงินมาจ่ายหนี้ค่าเทอม ในขณะที่ทองอยู่อย่างสุขสบายอะนะ คุณไม่รู้สึกเหรอว่า คุณมีทางเลือกชีวิตที่ดีกว่านี้ Mais sur quoi il joue? สายตาคน Ça, c'est pas เรา vrai ไม่ได้หรอกนะครับ คุณอาจจะถูกเลี้ยงดูมา เพื่อให้ยอมเสียสละ เพื่อตอง ผมไม่ได้ยอม ผมเต็มใจ ทุกคนคู่ควรกับสิ่งที่ดีหมด คุณไม่คิดบ้างเหรอว่าทำไมคุณต้องเสียสละสิ่งดีๆ Après, ให้ c'est คน que la อื่น bourse, peut-être que ça craignos pas. Hein. Tu dis à ton ami que tu l'as pris juste parce qu'il te faut quelque chose. เลือกกันได้เลยนี่ไงตัวนี้ไงไม่เอาเหรอ ครูครับ ผมอยากได้ตัวนี้ครับเขาดูหน่อยสิ ดูสิลูก จริงด้วย แม่ก็สวยครูว่า ตัวนี้มันแขนยาวด้วยอ่ะน่าจะเหมาะกับตองมากกว่า เพราะว่าเผื่อตองเขาไปเดินชนอะไรด้วยเนาะ แต่ เด้อ ที่แล้วครูก็ให้ตองไปแล้วนะครับ ผมอยากได้ตัวนี้อ่ะ ไม่น่ารักเลยต้นกล้า En quoi c'est pas เด็ก gentil? น่ารักก็จะต้องแบ่งปันแล้วก็คอยช่วยเหลือดูแลคนที่อ่อนแอกว่า อยากเป็นเด็กไม่น่ารักเหรอ เดี๋ยว เว้ย เพื่อนๆไม่รักนะ ไม่ครับ ดีมากลูกงั้นเดี๋ยวเอาตัวเนี้ย C'est toi qui ให้ meurs? ตองนะเขาดีมากลูกมีตัวอื่นตั้งหลายตัว การเสียสละจนเคยชิน จนลืมไปว่าตัวเองสำคัญ ที่จะคู่ควรกับสิ่งดีๆบ้าง Il joue avec tes émotions quand même. Hein. ผมก็ถูกทาร่าสอนมาเหมือนกัน ว่าให้เสียสละทุกอย่างเพื่อมาร์คเพื่อองค์กร แต่บางครั้งพวกเราก็ต้องเห็นแก่ตัวบ้าง จะยอมคนอื่นไปตลอดไม่ได้หรอก Ok, égoïste. Mais pas mauvais. ทุนนี้เป็นทุนของมหาลัย ไม่เกี่ยวข้องกับทาร่ากรุ๊ปหรือผม Oui, voilà, c'est ce que j'ai dit. Prends les sous, t'en fous. Tu le dis à ton ami, tu prends la bourse pour toi. ขอบคุณครับ Regarde dedans. Find โหตอง คุณก็ร้องเพลงเพราะมากเลยนะเนี่ยไว้วันหลังอะ Bah, c'est lui qui chante là d'ailleurs aussi. Non, laisse-le chanter celle-là. ถ้าเรามีคนตั้งใจฟังแล้วผมเก่งไงไม่รู้อ่ะไม่ได้หรอกแล้ว
ที่คุณทาร่าบอกว่าจะให้ผมไปสกัดเลือดเพื่อทำยาเนี่ยเมื่อไหร่เหรอคุณ ป้าวันต้องไปเตรียมอุปกรณ์กับสถานที่ให้เรียบร้อยก่อน แล้วเดี๋ยวผมนอกเรื่องของคุณไปให้ป้าวันอีกที ต้องแล้วป้าวันเขาไม่ได้ทำที่ร้านดอกไม้เหรอคุณ อุปกรณ์มันไม่พร้อมนะเพราะว่ายามันไม่เคยมีมาก่อน Oh, แล้วเราจะไปไหนกันอ่ะ ไม่บอกแต่ผม c'est คิดว่า chiant คุณ la น่าจะชอบ faciale. Avec la tradition de fou aussi. พาผมมาที่เนี่ย Sympa le คิดว่าผม petit เป็นเด็กแน่นี่ village. ไงครับ เปล่าทางนี้ Vas-y, il est chelou cette traduction là. ยุคเนี้ยมาร์คก็เกิดแล้วสิ อยู่มาเกือบทุกยุคแล้วตอง ครับคุณปู่มา Grandpa. แล้วในรูปอ่ะเหมือนของจริงไหมคุณ เหมือนจนคิดถึงเลย Je viens de capter, c'est des appareils photo มีรถ à ไฟด้วย l'ancienne. สวัสดีครับคุณปู่ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ขบวนรถไฟทัวร์ต่อ Pourquoi t'as pas laissé ton sac dans la voiture? ใช่แล้วครับ วันนี้เราจะไปไหนกันดีครับจำแน่นนะ ไปไหนไม่ได้ดีกว่าไปทางไหน Et c'est là que le train il s'en va. Un peu trop. นี่ครับลูก ขอบคุณครับ Ça lui va très bien, bah oui. La moustache, elle est de trop en vrai. ไม่ใช่คุณมาร์กนะ จะเป็นอะไร Non mais. คุณมาร์ก Faut enlever la moustache là. ขำจริงปะเนี่ย ครับนี่ Museum in love. เห็นคู่รักคู่นี้ไหมเขาเป็นคู่รักที่คบกันได้นานที่สุด ในประวัติศาสตร์ไทย ลองทายดูว่าเขาคบกันกี่ปี Toute leur vie. 40 Mais. 40 ปี Plus. เกือบถูก Oh. เขาคบกัน 85 ปี 85 Ça va, j'avais un chiffre pas loin, c'est bon. แต่ผมคบกับตองได้นานกว่านั้นอีกนะ ผมอะไม่ได้อยู่นานขนาดนั้นหรอกนะคุณ แล้วคุณคิดว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้เขารักกันขนาดนี้ Ils se comprennent, ils avancent ensemble et ความรักมั้ง communication. มนุษย์น่าจะตอบได้ดี L'amour suffit pas. Hein. L'amour ne suffit pas à tenir un couple toute une vie comme ça. เราไปที่ดีกว่า มีที่ที่ผมอยากพาตองไป Parce que quand t'en as un qui trompe l'autre alors qu'il a dit je t'aime la veille, faut te le foutre, je pense, ton amour. Hein. ตอง Ici, hein. สุขสันต์วันครบรอบ Ah, 1 เดือนที่เราเป็นแฟนกันนะตอง tu vas mettre le genou? Allez! C'est mignon. Rigole pas, c'est mignon. C'est quoi que tu nous fais là? ทำไมอ่ะ Non, c'est mignon. มันไม่ดีเหรอ มันก็ดี C'est quoi que t'essaies de faire? นี่คุณข้างรักมากกว่าที่ผมคิดเยอะเลยนะเนี่ย ข้างรัก นี่ปกติมันไม่ใช่เป็นสิ่งที่มนุษย์เขาทำเวลาครบรอบเหรอ ดูในเน็ตมาคุณ
Il y a plusieurs anniversaires, tu sais. แต่ยังไงผมก็ดีใจนะ ที่มีตองอยู่ด้วย D'accord. แล้วผมก็อยากจะขอโทษเรื่องวันนี้อีกรอบหนึ่ง ไม่ต้องขอโทษแล้วคุณ ผมเนี่ยต้องขอโทษวันครบรอบบางทีไม่มีอะไรให้คุณเลยอะ ไม่เป็นไรเลย ยังไงเราก็จะอยู่ด้วยกันอีกหลายปี งั้น Si tu le dis. เดี๋ยวกลับไปที่บ้านอะผมมีเซอร์ไพรส์ให้ ขอบคุณนะคุณ Ouais, bon, sur le coup, la musique derrière, c'était ควา pas... มรักนี่แหละ ที่จะทำให้ป้อมปราการที่แข็งแรงที่สุด ก็ถูกพังทลายง่ายๆ ด้วยความวางใจ Mhm. Mais qu'est-ce que tu veux, en fait? ลืมตาได้ Et on repart sur la musique. Oh, pétard avec tous les draps, mon pote. Il y en a une qui tombe. Fou! Vous êtes rôti. C'est pour moi. Merci. Mais c'est pas encore, hein. C'est dans 3 jours. ขอบคุณนะครับ ยังไม่หมด Autant pour moi. Ah si, c'est bon. Minuit. C'est bas. Du coup, on est le 15. C'est dans 3 jours. Oh! Dans 3 jours. Donc, dans 2 semaines. Tu vas nous chanter ta musique? I was hiding in the shadows. Faces pass me by. Lost the feeling, left so alone. Trust was hard to find. Then you're back here, sparkling in lights in the dark. Oh, you save me time and time again when you're with me. It's like you set me free, baby. You see, every step you brought me closer to love again. Oh, on va You save me time and time again when you're with me. It's like you set me free, baby. You see, every step you brought me closer to love again. Écoute, ça fait une décennie, moi. Hein. Il n'y a rien de tout ça. C'est le sien? Elle est noire. C'est un problème, ça. Hein. Ferme la machine avant d'envoyer quoi que ce soit, sinon il va y avoir un problème. ป้าเตรียมทุกอย่างเรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากเก็บเลือดแล้ว คุณจะมีอาการอ่อนเพลียมาก Pourquoi tu vas lui en prendre combien? Attends, pourquoi il serait fatigué? ๆจะรีบกลับมา Yeah. Tu vas lui prendre combien de litres pour qu'il soit fatigué? Pourquoi elle est blanche? Eh, il est noir ton sein, c'est pas bon. Hein. Regarde pas si tu supportes pas.
And boum. Trop tard. T'es passé rapide. Va sur le côté. Oh, oh les gangsters, ça va? Non. Sors pas, hein.คุณเก็บเลือดมา โดยไม่ได้รับอนุญาต Fais gaffe la manette. Comment ils le savent? Fais gaffe. Oh! Ah, ah t'en as même pas sur tes dents. Oh my... Vous l'avez énervé. มึงอยู่ไหน กูกำลังจะกลับ กินอะไรไหม มึงค่อยกลับมาค่ำๆได้ไหม ทำไมอ่ะ ไว้เดี๋ยวกูเล่าให้ฟัง À chaque fois qu'il y a un truc comme ça, il est là. Et toi, tu vas lui montrer. นี่มันอะไรอ่ะ มาเก็บเลือดของตองไปแล้ว เขากำลังจะใช้ประโยชน์จากเลือดสีทองของเพื่อนคุณ เขาก็แค่เล่นละครตบตาคุณเท่านั้น Un médicament, il a ไป dit. ทำบางอย่างเพื่อทาร่า คุณอย่ามาปั่นหัวผม Non, c'est vrai qu'ils vont faire un คุณตัดสิน cachet, ใจตามหลักฐานที่เห็นก็แล้วกัน mais ils ont pas dit que pour elle. จะรีบหน่อยก็ดีนะ อย่าปล่อยให้เพื่อนคุณโดนสูบเลือดไปหมดตัวซะก่อน Mais qu'est-ce qu'il raconte? Il lui a pris quelques petits tubes. C'est pas avec ça qu'il allait être fatigué au passage. Hein. Je dis ça, je dis rien. ฮัลโหลครับคุณนวล Qu'est-ce qu'il y a? ฮะ อะไรนะ ฮัลโหล ไอ้ตอง คุณนวล คุณนวลถูกรถชน คุณนวล ต้องกลับกัน ไม่ได้ Donc du coup, c'est elle qui meurt. คุณนวลเป็นไงบ้างอะ ตอนนี้คุณนวลอยู่ ICU ตอง ตอนนี้มึงอยู่ไหน อยู่ที่ร้านป้า Il est dans son lit. กูอยู่หน้าร้านแล้ว มึงรีบลงมาเลย Allez, move! ไอ้ก้า มึงแน่ใจนะว่านี่เรื่องจริงอะคุณนวลโดนรถชนจริงๆใช่ปะ นี่มึงสงสัยแม้กระทั่งเรื่องพวกนี้เหรอแต่ที่บ้านโทรมาบอกกูเนี่ย แต่มึงไม่ต้องไปก็ได้นะ ถ้ามึงไม่เป็นห่วงคุณนวลอะเชื่อกูยังอะ Oh. Corbière est là. ไปเรียนต้นกล้า Et le passionniste? ก้า มึงหนีเข้าร้าน ไอ้ตองไปกันเถอะเราไม่มีเวลาแล้ว เขาไปกันในการไม่ได้ ผมว่าแค่อยากช่วยคุณเฉยๆ Yeah. ถ้าผมคิดจะทำอะไรคุณจริง ๆ ผมทำไปนานแล้วตอง คุณเองก็รู้นี่ว่าผมทำอะไร Tu ได้ peux บ้าง pas. แต่นี่มันอาจจะเป็นแผนของคุณก็ได้ ผมไม่สามารถควบคุมใครจากระยะไกลได้ และอีกอย่าง Mais c'est peut-être toi qui as renversé justement pour qu'il se passe tout ça. Si on peut les contrôler, hein. Tu connais Brainwatch là? คุยกับพี่ตองหน่อยนะ พี่ต้นกล้ายังไม่มาอีกเหรอ คุณนวลยังอยู่ใน ICU อยู่เลยนะพี่ นี่พี่ตองนะ พี่กำลังรีบไป คุณจะบอกม้าก่อนก็ได้นะตอง แต่ผมแนะนำว่ารีบหน่อยนะ ไปเฮยตอง หมอบอกว่า คุณนวลไม่รู้อยู่พ้นวันนี้หรือเปล่าอะเชื่อกู Bon, déjà, ils sont bien arrivés. อาการคุณนวลเป็นไงบ้างครับหมอ คนไข้เสียเลือดมาก
ตอนนี้ D'où la ขอให้ให้คำตอบ transfusion. ไม่ได้นะครับ ถือว่ายังอยู่ในขั้นอันตราย Donc- ต้องเฝ้าระวัง Dans tous les cas, t'as même pas demandé qui ils étaient d'abord, avant de parler de sa คุณหมอ condition. ครับ Je suis sur le point de ด้วย pleurer. นะครับ การผ่าตัดรักษาเนี่ยมีความเสี่ยงสูง แต่หมอจะพ Comme ยา de ยามให้ partout ดีที่สุดนะครับ T'es pas à la retraite? Au piano, tu me tues les oreilles. Je suis avec vous, mais j'y arrive pas. La musique. พี่ตองพี่ต้นกล้าคุณนวลเป็นไงบ้างอะใช่ Elle fait dodo, elle fait dodo. Pas tous à la fois. ตอนเนี้ยหมอกำลัง แต่ ดู พี่ แล ดู คุณนวลอยู่ ไม่เป็นไรหรอกนะ Dis pas ça. หมอแล้ว ไม่ต้องคิดมากหรอก Faut pas dire ça. ไม่เอาสิ ไม่ร้องกันสิ ไม่เป็นไรนะ หรือว่าเราจะย้ายมาอยู่นี่จนคุณนวลจะหายดีอะ พวกคุณสองคนควรกลับไปเรียน นั่นคือสิ่งที่คุณต้องการมากที่สุด คุณจะให้ผมกลับไป Oh ได้ไง shit. กลับไปแล้ว ใครจะดูแลน้องๆอ่ะ Yeah. ไม่ต้องห่วง ผมส่งคนมาดูแลชั่วคราวแล้ว อย่างน้อยเรื่องกินเรื่องอยู่ของเด็กที่นี่พวกคุณก็ไม่ต้องกังวล Sorry, je te fais pas confiance avec les gamins. ดูยืนพอ Non, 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 j'ai pas confiance. ทำไมคุณต้องมาช่วยพวกเราด้วย ผมเป็นรักษาการประธานทารากรุ๊ปตอนนี้เราอุปถัมภ์บ้านแรกรักมาหลายปี Mais c'est pas toi ถ้า qui ที่ le นี่เกิดอะไร parraine. ขึ้น ผมก็มีส่วนต้องรับผิดชอบ Il se fait passer pour le bon. Mais t'as, en vrai, il est pas mauvais, hein. Et la façon que c'est filmé, il n'est pas mauvais, hein. Il a une motivation quelque part. ผมบอกพวกคุณแล้วไง ว่าผมไม่ทำร้ายพวกคุณหรอก มาจะบอกอะไรคุณก็ตาม แต่ว่าผมไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้น Oui. ไม่ต้องบอกอะไร Mais c'est ผม qu'une fois, là. แค่เรื่องที่รีสอร์ทกับที่ศูนย์เวชศาสตร์อ่ะมันก็ทำให้รู้แล้วว่าคุณเอาไว้ใจไม่ได้ แต่ผมไม่เคยทำร้ายคุณนะตองวันนั้นที่ศูนย์เวชศาสตร์คุณก็เห็นอ Un ยู่ peu quand même, hein. หรือว่าทุกครั้งที่คุณไปมหาวิทยาลัย ถ้าผมจะทำ ผมทำตั้งแต่วันแรกแล้ว Tu le touches pas. Mais tu fais autre chose à la place. เพราะมาร์คอยู่ไง มาเขาไม่ให้ผมเข้าไปเตือนคุณ เพราะว่าเขาจะใช้ประโยชน์จากคุณ Parce que toi, non. แล้วคุณรู้หรือเปล่า ว่ามาร์คจะเอาเรื่องสีทองคุณไปทำอะไร Oui. Il nous l'a dit. ผมเตือนคุณด้วยความหวังดีนะตอง Et boum, il est là. ทาร่าเจ้าเล่ห์กว่าที่คุณคิด มาร์คเองก็ไม่ต่างกัน Parce que toi, dans Saint-Maritain. แต่ถ้าคุณไม่เชื่อ Mais qu'est-ce qu'il a avec sa vidéo? Oui, oui. Moi, je l'ai vu frapper qu'une fois, pas trois. Hein. Là, il essayait de l'éviter qu'ils te prennent le sang et de l'arrêter au passage. Hein. ตัวจริงของมาเขาเป็นแบบนี้แหละครับ แต่ที่เขาอยู่กับพวกคุณ มันเป็นแค่การสวมหน้ากาก Il s'est juste défendu, là, comme tout le monde. Là. C'est tu pars. Allez, c'est pas. ไม่ได้กลับไปหาไอ้ม้าจริงๆเหรอวะ Yeah. เขาดูน่ากลัวมากเลยนะเว้ย Parce qu'on a quand même, non? ตอนเนี้ยมึงกำลังโดนในการปั่นหัวอยู่ด้วย Ok, chacun va de son côté maintenant. มาร์ค Allez. ทำแบบนั้นไปอ่ะ เพราะเขามีเหตุผล Hmm. เหรอ Il แต่ te เขา le เอา dira เรื่อง pas. ไปทำไม แล้วมึงพิสูจน์ได้ไหมว่าเขาเอาเรื่องไปเพราะจำเป็นจริงๆอ่ะ เอาเป็นว่ากูรู้แล้วกัน มันไม่มีอะไรจริงๆเว้ย รู้แล้วทำไมไม่บอกกูวะ ฮะ ทำไม เป็นเรื่องที่กูรู้ไม่ได้เหรอ En cas d'hypnose, tu peux pas lui dire juste ça en cas de. Oh. มาร์คคุณเป็นไรหรือเปล่าอ่ะ
ทำไมต้องต่อสู้กับพวกทาร่ากรุ๊ปด้วย พอดีว่ามันมีเรื่องนิดหน่อย Mhm. แล้วนี่พวกคุณไปไหนกันมา คุณนวลถูกรถชนเข้าห้อง ICU อยู่ On était avec Nakan. แล้วกันก็เลยพา โถ่ พวกเราไปหาคุณนวล Ça, il va s'énerver. ไม่ต้องห่วงนะคุณ Relax. พวกผมมาระวังตัวอย่างดี ไม่มีอะไรเกิดขึ้น คุณกล้าก็เหมือนกัน Oh, tu vas te détendre la nouille? ไปทำอะไร Tu vas te... ไอ้ตองกลับกัน ไอ้มาแม่งไม่น่าไว้ใจอ่ะ ต้นกล้า ผมกำลังดูอยู่ว่าคุณถูกสะกดจิตหรือเปล่า ตองกลับกัน ไม่ได้ ผมเป็นคนดูแลตอง Pourquoi tu lèves le ton? แน่ Pourquoi tu ใจ lèves le ว่า ton? ดูแลตองอ่ะ ไม่ใช่มาหลอกใช้เพื่อนผมนะ กล้า มันไม่ใช่อย่างนั้น มาร์คเขามีเหตุผล ที่กูให้เลือดเขาไปอ่ะ เพราะกูเต็มใจ แต่เหตุผลมันคืออะไรไวะไอ้ตอง เหตุผลที่มึงบอกกูไม่ได้เหรอ Explique-lui pour qu'il comprenne. แม่งเปลี่ยนไปว่าใจไอ้มาร์กอ่ะ มึง C'est ton bestie, bordel. ไว้ใจคนนี้เพิ่งเจอ Bordel. มาเอาเพื่อนที่โตมากับมึงอีกอ่ะ เดี๋ยวไอ้กล้า Non. Non. ถึงเวลา กูจะบอกมึงทุกอย่าง Let's ตอนนี้ BS. ใจเย็นก่อนนะปะวะ ได้ Non. Bye. ให้มึงไว้ใจกูเมื่อไหร่อ่ะ Yeah. มึงค่อยเจอหน้ากูแล้วกัน กล้า ไอ้กล้า ไอ้กล้า ปล่อยเขาไปก่อน Là, il serait couru après lui, il aurait... ตัวคุณไปอ่ะ Oh, ta gueule. Et il aurait couru après lui, il aurait retenu d'un coup, il aurait dit parce que ça. Eh ben non. Ah ben non. C'est pas drôle sinon. Je suis avec toi, buddy. Pour le coup, je suis avec... Oh, pleure pas. T'as failli me faire pleurer, pleure pas, hein. T'as parlé des besties, pas eu de nouvelles de la mienne aujourd'hui. Je vais lui envoyer un message. Let's. C'est bon? T'as réussi? จะไปไหน เดี๋ยวผมไปส่ง En fait, ça te plaît ce que t'es en train de faire, c'est ça? Non mais le boss, il faut que tu t'hydrates. ผมเสียใจเรื่องคุณนวลอ่ะ Et ça dispute avec son bestie. กลัวผมจะไม่เหลือใครอ่ะ Des fois, c'est pas plus mal d'avoir personne. ตอน Prends-toi นี้ une ตอง chance. มันก็ไม่สนใจผมอีกอ่ะ Non, c'est pas vrai. Tu m'as fait pas ผมไม่เหลือใคร Ça... แล้ว C'est pas vrai! Bordel! ไม่เป็นไร เพราะเดี๋ยวคุณก็จะไม่รู้สึกอะไรแล้ว Ouais? Qu'est-ce que tu fais? Qu'est-ce que tu fais? Qu'est-ce que tu lui fais? Oh bon. Oh, chaud. Oh, ils sont tous marqués. Va chercher ton ami. Envoie le pêtre là, hein. Tu sais, il a levé la voix là. Tu es personne toi. ทำไมถึงเสียงไปกับมันอีก Oh, tu lèves pas la voix s'il te plaît. แล้ว ผมโทรหาคุณเป็น100 สายแล้วนะมาร์ค ตอนนั้นผมสู้กับลูกน้องของนักกันอยู่ แต่ตอนนั้นคุณนวลก็เข้าห้อง ICU อยู่ แต่ยังไงคุณก็ควรรอผม Des fois, faut que tu t'associes au diable, hein. ให้ผมรออะไรวะ Viens, hein. รอให้คุณนวลตายก่อนเหรอ แต่ยังไงมันก็อันตรายอยู่ดีไงตอง Détends-toi là. คุณก็รู้นี่
ว่าถ้านักกันมันได้ตัวคุณไปอ่ะมันหมายถึงอะไร Mais il a rien fait. ทำไมอ่ะ Maintenant, t'as plus d'amis. จะปั่นป่วนเหรอ Vous vous prenez la tête. กลัวจะเสียโกลเด้นบัตรไปเหรอทำไมอ่ะ Oui, tu vois, il va te pousser à bout. เหมือนกันคุณรู้เป็นแม่ Sa famille. คุณมา Il vient déjà perdre son frère. En quelque sorte. ผมไม่รู้นะเว้ยว่าคุณเข้าใจเรื่องความกลัวหรือเปล่าอ่ะแต่ตอนนี้ผมกำลังกลัวอยู่ แล้วคุณคิดว่าผมไม่กลัว อย่างคุณจะไม่กลัวอะไรวะ ที่ผมโมโห ไม่ใช่เพราะว่าเรื่องโกลเด้นบัตรหรอก Vas-y, vas-y. แต่ผมกลัวที่จะเสียคุณไปต่างหาก Je l'ai dit avant toi. มันเป็นความรู้สึกที่ผมไม่ได้สัมผัสมานานแล้ว Mhm. แต่ผมรู้แน่ๆว่ามันคือความกลัวกลัวว่าตองจะไม่เข้าใจผม กลัวว่าตองจะไม่เชื่อใจผม กลัวว่าผมจะไม่ได้อยู่กับตอง คุณเป็นอะไรออกมาฮะ Il a eu ton sang. ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับตองขึ้นมา ไม่รู้ว่าผมจะอยู่ยังไง Comme tu l'as toujours fait. Tu fais ton deuil, ça prend du temps et après tout va bien. Ça s'appelle une séparation. T'es indépendant avant, t'es dépendant pendant. Pour devenir indépendant après, c'est tout. ไม่ว่าใครจะพูดอะไร ผมก็จะเชื่อใจคุณนะมาร์ค Ok. Bah, มาร์คเชื่อใจผมใช่ไหม et si on met un plan pour aller chercher ton clan? Non, là il a envie de faire du sport en chambre. Arrête la musique. Je vais aller regarder. Merci pour un. Merci pour un. On va aller regarder du Marc après. Trop d'amour, tu l'amour. Moi, ça faut ça. Ah, comment? C'est pas possible ce mec! Encore un? C'est pas possible. Lâche-toi ton sang là et tu reçois dessus, hein. C'est pas possible, hein. Aïe, quelqu'un. Aspire ton sang, toi. Même si c'est dégueulasse. Enlève. Tout va bien, tout va bien. Ok, c'est bien. Oh! Le... Comment il te manipule? T'es trop faible. Tranquille, tranquille. Parce que si tu fais le bisou, il va sentir le goût. Ça va pas être pareil. Écoute, il a vraiment envie de faire du sport. Donc cette fois-ci, il ne t'arrêtera pas pour une goutte de sang que tu... Arrête de l'ouvrir la bouche, toi aussi. Sérieux. Ah! Et Dieu sang sur le bras. Ou pas. Il a même pas les traces. Ouais, aspire-le le sang, hein. Tout va bien, tout va bien. C'est sec, apparemment. J'adore avec leur vidéo. Non mais zoom parce que moi je veux voir l'expression s'il y arrive.
Bon, il a plus de sang. Wait, c'est pas la même musique. Oh. Me faites pas flouter, hein. Ouh. Oh, j'aime bien. Ok, tant que je comprenne. Ça, il va gentil avec ses doigts. Et là, tu dis, vas-y, mords-moi. Tu me finis là?ผมอยากได้แบบคืนนั้นนะ แบบนี้เหรอครับ Verse? เธอกับมาร์คข้ามเส้นของบอดี้การ์ดกันไปแล้วใช่ไหม ใช่ครับ Da. ผมกับมาร์คกำลังคบกัน ความรู้สึกที่มาร์คหลงไหลในตัวเธอ มันไม่ใช่ความรัก มันอาจจะเป็นเพียงฤทธิ์ของโกลเด้นบัตเธอรู้ใช่ไหมว่าเธอจะต้องทำยังไงต่อ En gros, elle fait la mère. Séparez-vous. Elle a eu ses échantillons. Maintenant, c'est vous quittez. Oh, je sens que ça va mal se passer. On est à combien là en plus? Non. Il reste 4 épisodes. Qu'est-ce qu'ils vont nous faire pendant les 4 là? Je me demande. Dans tous les cas. Dans tous les cas. Il aurait dû être plus honnête avec son ami et lui dire littéralement qu'il pouvait pas dire ou faire certains trucs en rapport qu'il avait peur qu'il soit hypnotisé. Parce que là, du coup, tout ce qui s'est passé droite et gauche, eh ben, tout s'est retourné contre eux. Parce qu'il a pris le sang. Il a attaqué, il lui a montré juste quand il frappe. Mais du coup, ça s'est passé au même moment où il a dû faire percuter sa mère, comme il a dit, de l'orphelinat. Donc, du coup, il faut aller aux soins intensifs. Bien sûr, il était là. Il dit, ouais, je touche pas. Mon gars, c'est pas parce que tu touches pas physiquement ou tu lui parles pas psychologiquement face à toi. Mais tu touches les pièces autour automatiquement. Eh ben, automatiquement, ils vont y croire. C'est comme ça que ça se passe. Ça va. Donc, du coup, maintenant, ils sont séparés. L'autre, il a son triangle dans le cou. C'est un zombie avec les autres. J'espère que l'autre qu'avec les petits, il fera rien du tout. Donc, apparemment, ils l'ont utilisé ou j'en sais rien ce qu'ils sont là. Ils ont le petit triangle ici. Et au lieu de se dire, après d'être s'être énervé, je pensais que ça allait partir un peu plus loin. Bon, ça s'est retenu avant. Style, ouais, il s'énerve. Et de là, il serait parti plus loin, pris dans leur lit, là. Ils ont fait les choses différemment. Parce qu'une fois que tu t'énerves, après, tu relaxes. Et là, je te dis, ah ben non, je vais chercher mon bestie. Il a besoin de toi. Et là, c'est toi qui es pas là. En fait, je devrais parler avec lui. Bon, maintenant, c'est trop tard, mais... Donc, ça va se jouer entre la mère orpheline et son bestie, là. Hein, qui meurt, hein. Entre ça et... ou les deux.
Ça, et puis la séparation dans le prochain. C'est quoi quand les épisodes? C'est le 9, non? Il me semblait que c'était le 7. Non, ah, je sais plus. Ah, t'as toujours le cœur Swan, là. Celui-là qui est maudit d'épisode. Bref, apparemment, c'est dans le prochain. Voilà, voilà. Donc, et puis, on se retrouvera pour la suite dans les prochaines vidéos.